โดดไหมน้องต้นกล้ามาแล้วนะครับเอาโดดอีกลูกจึ้งลูกก้าลูกก้าลูกก้าโดดแบบปนันไหมโดดแบบยังก็โอ้ยมันสีหัวแตกโดดแบบยังก็เอาพ่อเพียงให้มันเหรียญเสมอตะกวดแม่ตะกวดโดดได้ก่อนบรรยากาศรอบๆน้ำตกถ้ำเอราวัณน้ำตกใหม่ของอำเภอนาวังส่วนน้ำให้เด็กๆได้เล่นบรรยากาศร่มรื่นโอเคน้องต้นกล้าพอเพียงมาแล้วค่ะน้ำเย็นมากตึงน้ำเย็นมากเลยครับน้องต้นกล้าครับน้องเพียงไปแล้วครับตึงน้องเพียงไปแล้วครับน้องเพียงจะกินน้ำตกครับนอนลงแล้วพอเพียงนอนลงเนี่ยนอนเมียบตรงนี้น้ำตื้นสำหรับเด็กๆครับมีแสงแดดด้วยมีน้ำไหลมีน้ำตกสวยงามครับน้ำตกใหญ่เลยผู้คนก็มาถ่ายรูปพักผ่อนวันหยุดวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่อำเภอเอราวัณก็จะอากาศหนาวเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าย่านนี้จะเป็นย่านภูเขาหินตัวนี้จะเป็นน้ำตกเทียมสร้างขึ้นใหม่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอเอราวัณสวยงามเลยทีเดียวเด็กๆก็ได้เล่นสนุกสนานครับครับเอาข้านหัดตีขาลูกตีขามันยังสิวายน้ำเป็นไปตีแบบจระเข้ไปเลยจระเข้มาแล้วครับจระเข้มันตื่นลูกเฮ้ยตรงนั้นมันว่าเลือกบ่ลูกเอาขาเดลงก่อนแม่ย่านโอ้ยพอแล้วอย่าไปใกล้แม่ย่านหันหน้ามาบ่เนี่ยเย่มาบ่เนี่ยข้านไปหาน้องร้อยไปหาน้องบ่เนี่ยชิงโดดตึงไปข้านจระเข้ตีขาพร้อมตีขามันจะสิวายน้ำเป็นข้านไปคือจระเข้นี่คือหมานี่ไปเร็วน้องขาอยู่คุณนะน้องพอเพียงบายบายหน่อยลูกบายบายน้องพอเพียงบายบายเย่หนาวมากเลยนะคะน้ำเย็นมากเย่ต้นกล้าปิดจมูกวะลูกอย่าเห็นยังสั้นเอามือบีบเอาไปบ่ต้องปิดก็ได้ลูกเอามือขั้นแม่มือวายโบกน้ำไปบักลาขึ้นมาโดดตรงนี้เอาลงเพียงแม่เอานั่งล่องโดดนอนเป็นจระเข้แล้วลูกโอ้จระเข้โอ้จระเข้สองตัวมาแล้วก็ได้เอาต้นกล้ามีจระเข้ว่าข้างหลังต้นกล้าบอกว่ามวนได้ลูกไปวายลูกวายน้ำเอาปากสั้นแล้วน้องอะไรครับน้องอะไรโอ้น้องหยังลูกน้องโตหนาวแล้วไปเลยข้านลูกข้านตีขาพร้อมอย่าไปเรียนเลิกหันเห็นว่าอ้ายเขามุดน้ำ
ต้นกล้าขึ้นไปยังเบิ้งมัวเขาสิโดดพุ่นนะโว้ยขาสิหักไปเบิ้งน้องดีกว่าไปเบิ้งน้องดีกว่าอ้าวน้องเพียงสิแลนไปยังลูกดูมีครอบครัวมาปิกนิกด้วยทานข้าวตรงนั้น ถ้าเดินต่อไปอีกประมาณ200 เมตรก็จะเป็นทางขึ้นถ้ำเอราวัณถ้ำที่มีความสวยงามมากนะคะในแหล่งท่องเที่ยวอำเภอนาวังเดี๋ยวตอนต่อไปน้องต้นกล้าจะมารีวิวว้าวต้นกล้าเล่นอย่าพาน้องไปเลือกลูกเอาล่องให้มันยางไปเบิงมันหลุดมือเอาอะไรยวนมึงบัดนี้มึนแล้วบัดนี้มึนแล้วที่แหลกหนาว มึนแล้วดื้อแล้วดื้อเอามาพี่บักหลามาเล่นพี่มาเล่นนั่นพี่น้องเขาเล่นนั่นได้มันตื่นพุ่นไปพุ่นเป็นตื่นยาวเลยแต่ว่าตื่นช่วงนี้ก็สิเลือกนิดนึงเพราะว่าเขาเฮ็ดสำหรับอันนั้นให้น้ำต้นขึ้นมาไตมาพี่ลูกน้องพ่อมาค่ะแม่อีกวันมันสิลงตรงนั้นไปเดินมาเนี่ยหลานตรงนี้ตื่นเนี่ยตื่นนึงเนี่ยตื่นเงาเอาไปต้นกล้าเป็นจระเข้ไปเลยน้องเพียงไปเลยเอานับตึงไม่ต้องขึ้นไปแค่นั้นแหละมันตื่นเอ้าหมดเลยไปเลยดูน้ำตกสวยงามต้นกล้ามันลึกได้ลูกลึกบ่เขาทำเอาน้องเพียงตกน้ำแล้วน้องพอสนุกจังเลยเย้หันมองกล้องหน่อยลูกหันมองกล้องบ๊ายบายหันมองกล้องบ๊ายบายด้วยลูกเย้เอาน้องพอเพียงน้องต้นกล้าอย่าดื้อนะคะเอาระวังด้วยลูกระวังด้วยต้นกล้าไม่เอาลูกกลับมาไม่เอาลูกเดี๋ยวตกมาว่ายน้ำมาหัดว่ายน้ำตีขาด้วยลูกเย่ว่าไงนะลูกสนุกปะใหญ่ว่ายน้ำกระโดด1 2 3อุ้ยอย่าไปลูกอย่าไปว่ายน้ำเปลี่ยนมาเลยลูกว่าเลยค่อยว่ายตีขาฝึกว่ายนั่นพี่มาแล้วข้างหลังมาเร็วเด็กๆมาแล้วต้นกล้ามุดน้ำแล้วมาเร็วลูกน่าเห็นบ่ไอ้ตีขาน่าเฮ็ดทั้งนั้นแล้วลูกบ่ต้องเอามือบีบแม้กันหายใจเสื้อบ่ต้องเอามือบีบจมูกมาเกาะอยู่ตรงนี้ตีขาน้องมาเพียงสนุกใหญ่เลยน้องเพียงน้ำมันลึกนะลูกเกาะตีขาลูกคือบักหลาสอบแหมตอนที่บักหลาเลี้ยนว่ายน้ำแหมคุณครูสอบตีน้องเพียงดื้อแล้วค่ะเหมือนเรียนว่ายน้ำน่ะลูกตีขาโอ้ยทำอะไรนี่จระเข้2 ตัวน้องพอเพียงสนุกใหญ่เลยบายบายก่อนลูกคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะบายบายสวัสดีค่ะหันมาทางแม่ด้วยลูกหนาวหรือใกล้หนาวแล้วหนาวต้นกล้าบายบายต้นกล้าบายบาย